ว่าไม่กล้าเดินไปเดินไม่ได้อันตรายเยอะไปยืนไปถึงแม่หาป้าย
ไหวนะ ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยดูเรือเรือเองเหรอทำหมดเลยครับไปถึงยังครับไปไหมฮะไม่เสี่ยงอ่ะมันไม่ค่อยดีครับไปไหนอ่ะไปไหนวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์ไก่นะครับ ตอนนี้ก็ปลาบึกนะครับปลาบึกล้วนๆนะครับตอนนี้ผมจะพาไปดูช่วงที่ปลาบึกทำลิ้นนะครับมาเลยครับตามมาเลยครับครับนี่นะครับตอนนี้นะพี่กู้ภัยเขาจะข้ามไปทางนี้อันนี้มันต้องข้ามก็ได้เพราะมันข้ามออกไม่ได้ไงมันไม่มีใครเดือดร้อนมีบ้านปรีอะไรอย่างนี้นะน้ำเข้าครับบ้านปรีหนักของเพื่อนเลยเพราะน้ำมันดันมันเข้ามาใช่นี่ถ้าได้ใจกันว่าเราเห็นนะตอนนี้นะครับน้ำแรงมากแล้วก็น้ำดันสูงมากนะครับตอนนี้ทั้งลมทั้งฝนนะครับท่านผู้ชมทุกคนต้องใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นค่อยๆดูค่อยๆชมนะครับผมจะพาไปนี่ร้านแตงหวานนะครับได้อยู่พี่ใครเขาก็ยกเรือหายครับเหลือแต่เก๋งเรือไปไหนไม่รู้ครับเรือไปแล้วเหลือแต่เก๋งลอยมาติดอยู่บนบกนะครับเดี๋ยวเอาผ้าจะกล้องได้ตรงนี้นี่นะครับก็นักข่าวจันที่มาที่ขอนะครับบอกเลยหน้าทะเลเละมากครับตอนนี้นะครับแล้วบ้านพี่เอ็มเป็นไงวะเนี่ยตอนนี้เราจะไปดูบ้านเสียเอ็มนะครับเสียเอ็มบางเบิร์โอ้โหมาแล้วจันที่มาตกตั้งแต่ประมาณสักตีสองตีสามครับแต่น้ำขึ้นสูงมากนี้เพราะตอนนี้น้ำกำลังขึ้นด้วยตลกเนาะนี่ใครพิการป่ะก็ไม่ใช่นะครับของเราก็ต้องการเขื่อนนะครับเขื่อนที่เพื่อที่จะเก็บเรือของเราได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ของเราก็เดือดร้อนนะครับเพราะว่าน้ำทะเลดันมาเท่าไหร่นะครับเราก็บอกไม่ถูกไม่ได้นะครับตอนนี้เราก็เดินทางถึงบ้านพี่แอมเราแล้วนะครับใครน้อยเหรอแย่มากเลยครับอิ๋วครับอิ๋วดันเข้าบ้านเลยครับที่บ้านเสียเอ็มนะครับเสียเอ็มปั๊มซิ่งเสียเอ็มไปอยู่บอกเครื่องไปไหนก็ไม่รู้นะบ้านในวันเช้าเฮ้ยเรือแตกเลยแตกอยู่แล้วคือแบบนี้เราจะมาคุยกับคนเก่าคนแก่ที่อยู่ที่บางเบิร์ดนานนะครับเราจะถามเขาว่าเคยเจอแบบนี้ไหมครับอันนี้พบกับปรีนะครับตั้งแต่อยู่บางเบิร์ดมาเคยเจอไหมครับสภาพแบบนี้ครับไม่เคยค่ะมีแต่พายุเกครั้งหนึ่งอ๋อครับ18ก็แล้วตั้งแต่นับแต่พายุเกนี่กี่ปีครับ30 กว่าปีแล้วนะ30 กว่าปีนะครับ30 กว่าปีแล้วเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับบอกว่าหนักมากครับตัวนี้นะครับไม่มีอะไรร้ายบางเบิร์ดไม่มีอะไรร้ายไปกว่านี้แล้วนะครับเอาว่าหนักมากครับแรงอยู่พี่ตอนนี้แรงอยู่ครับแรงอยู่นะครับนะครับเราจะพาไปชมเรือนะครับที่
ขนาดเอาขึ้นมาบนฝั่งแล้ว แต่ก็ยังไม่พ้นน้ำนะครับเพราะน้ำรอบนี้แรงมากทั้งลมทั้งน้ำนะครับต้องเอาขึ้นนะครับมีที่ขึ้นได้มั่งขึ้นไม่ทันมั่งนะครับท่านขึ้นไม่ทันก็จะจมอยู่ข้างล่างตอนนี้ยังเบิดต้องการนะครับพี่แบ๊กเลยพี่แบ๊กอยู่ไหนเอาขึ้นมาฮะคืนยกขึ้นมากัน3 คนครับเรือลำนี้นะครับยกมา3 คนไม่เหนื่อยเลยนะครับน่าจะลากขึ้นมามั้งที่ครับไม่ได้เป็นไรแต่ว่าเขามาช่วยพวกกู้ภัยมาช่วยย้ายของเฉยมาเมื่อวันที่แข่งนะพี่เตะก้นแข่งยังครับยังไม่เบาเลยดูหน่อยดูขึ้นในทะเลไปก่อนตอนนี้เราอยู่กับเซนหนึ่งนะครับเซนหนึ่งมาเปิดฮะเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์อยู่ไหมดูอยู่มั้ยแม่ก็อยู่หัวดูมาแจกน้ำมันฟรีขี่เรือเล่นหุยทะเลบ้านบาลีน้ำจะลงเท่าไหร่วะเนาะใช่บ้านน้ำจะลงประมาณสักช่วงเย็นๆนะพี่3-4 โมงครับนี่จะยืนตรงประมาณนี้ประมาณอีกสัก2 ชั่วโมงครับได้แล้วลมก็อาจจะเติมแรงกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับพอเห็นหน้าเสียหนึ่งบอกว่าต้องการอีกเสียหนึ่งไหมไอ้แฟงนักกีฬาไปดูบ้านมาเหมือนกันครับบ้านบาลีเป็นไงมั่งเละบล็อกน้ำเข้าไปในบ้านแต่ว่าไม่ได้พังนะนี่ขนาดใส่หินใหญ่เยอะนะพี่ยังพังอ่ะเลิกกินข้าวยังไปติ๊กฝั่งโน้นแรงเปล่าเข้าบ้านแล้วใครขายมะม่วงอ่ะขายมะม่วงไงครับนี่ครับนี่ที่นอนของเพื่อนผมครับไอ้แบงค์ครับไอ้แบงค์ระวังนะไฟฟ้าระวังนะดูเป็นความสูงนะจับเลยนะไอ้คะน่าถามเปานะไหนนะหยกปะแถวบางเบิดครับป๊อกเปานี่ร้านในตำนานครับแตงหวานนั่นต้องไปประสานงานกับที่ลาลีมาไงต้องเหรอได้คำเดียวครับน้ำทะเลหนุนแรงมากนะครับบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้หนักมากครับวิกฤตเลยนะครับตอนนี้ปลาบึกนะครับตอนนี้ก็ชาวบ้านก็เริ่มจากอพยพสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่พอที่จะผ่อนได้ออกมาแล้วนะครับพอถามว่าหนักไหมก็สูงนะครับคลื่นกำลังน่าเล่นน้ำนะครับถ้ามีสกีบอร์ดก็ดีมากครับนี่ขนาดมีที่พายมาเลยเพื่อนบินมาเลยนะครับนี่ขนาดมีที่กันคลื่นนะครับโอ้บัดหอมเลย
2 เมตร 3 เมตรนะเนี่ย2 เมตรนะโดนร้านละ5 เมตรนะ5 เมตรตรงนี้ไม่ได้เลยนี่ขึ้นไปแหวนของเขาร้าน5-6 เมตรแล้วมั้งดูแหวนของเขาเลยพวกสงขลาก็หมดเลยขนาดเรือประมงขึ้นนะเรือประมงไม่ขึ้นนี่โหดูไม่จืดแบบเกาะพังเลยนะก็แบบพังเลยเสาเตือนภัยเนี่ยเสาไฟเตือนนั่นเตือนยังล้มพายเรือออกไปแล้วบ้านไม่ออกแล้วหมดแล้วหางออกไปแล้วแต่ดูขึ้นมันยังเหลือแต่ส่วนก้อนเมฆที่เราจนไปปลายคืนนี้ก็อีกคืน